ลองดูสิพี่น้องเราละหมาดถึงเป้าหรือยังถ้าวันนี้ละหมาดแล้วนินทาคนยังไม่เลิกวันนี้ละหมาดแล้วแต่แทงอยู่หวยพี่น้องวันนี้ละหมาดแล้วแต่มัสยิดอื่นยังทำเป็นอิสติกอมะห์เป็นประจำเลยแสดงว่าละหมาดเรายังไม่บรรลุเป้าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวในกุรอานว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดเป้าของมันคือการยับยั้งของฟาฮชาของลามกของเลวร้ายได้ลองดูสิพี่น้องเราละหมาดถึงเป้าหรือยังถ้าวันนี้ละหมาดแล้วนินทาคนยังไม่เลิกวันนี้ละหมาดแล้วแต่แทงอยู่หวยพี่น้องวันนี้ละหมาดแล้วแต่มัสยิดอื่นยังทำเป็นอิสติกอมะห์เป็นประจำเลยแสดงว่าละหมาดเรายังไม่บรรลุเป้ายังไม่บรรลุเป้าพี่น้องคนละหมาดแล้วต้องสอนแหละคนละหมาดแล้วต้องเป็นคนดีพี่น้องอาจจะมีความชั่วเข้ามาบ้างมันก็เหมือนเขาเรียกพูดง่ายๆนะมันเหมือนสิวเสี้ยนสิวดำสิวหัวดำรุ่นมาอาจจะไม่ห่างไปนานแล้วสิวหัวดำนะแล้วไม่ทันแล้วมาทำรุ่นมะมีสิวนี่หนักเลยนะเป็นฝ้าแล้วมาทำไมผมบอกมีสิววัยรุ่นนะมะรักษาความสะอาดของใบหน้าล้างหน้าตลอดเดี๋ยวล้างหน้าเช้าเดี๋ยวล้างหน้าเย็นเดี๋ยวใช้ครีมนั้นเดี๋ยวใช้โลชั่นมันล้างของมันตลอดรักษาตลอดสุดท้ายอาจจะมีบ้างสิวเล็กๆน้อยๆที่ขึ้นมานั่นเล็กน้อยแต่กับบางคนที่ไม่เคยล้างหน้าเลยมันจะไม่ได้เป็นแค่สิวหัวดำพี่น้องมันจะขึ้นมาหมดสิ่งสกปรกทั้งเกลื่อนทั้งกลากทั้งหิดทั้งอะไรเต็มหมดเลยเหมือนกันคนถ้าละหมาดถึงเป้าพี่น้องไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลายเป็นมะซูมแต่เขาจะไม่ทำบาปเล็กเป็นประจำเป็นต่อเนื่องแล้วทำตลอดเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกะบาเอรบาปใหญ่เขาจะออกห่างเขาจะยุติความชั่วร้ายความเลวร้ายความระยำความอะไรต่างๆเขาจะหยุดนั่นเขาเรียกว่าคนบรรลุเป้าสู่การละหมาด